ความโกรธคือไฟเผาใจ ฝึกดับไฟด้วยสติ เมตตา และปัญญา สวัสดีครับท่านผู้สนใจฟังธรรมทุกท่าน วันนี้อยากชวนทุกท่านมาพิจารณาธรรมเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องใกล้ตัวมาก แต่ทำร้ายใจเรามากที่สุด นั่นคือคำว่า ความโกรธ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความโกรธไม่เคยระงับด้วยความโกรธ ความโกรธระงับได้ด้วยความไม่โกรธ นี่เป็นกฎธรรมดา ความโกรธไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่คือไฟ ไฟที่เผาใจเราก่อนจะไปเผาใครอื่น วันนี้เราจะมาดูว่า ไฟนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และเราจะดับไฟด้วยสติที่ประกอบด้วยเมตตาและปัญญาได้อย่างไร ตามแนวทางของพระพุทธเจ้า ความโกรธคือไฟเผาใจ ลองนึกภาพไฟจริงๆดูนะครับ ไฟไม่เลือกเผา ใครจับไฟก่อนคนนั้นเจ็บก่อน ความโกรธก็เช่นกัน ก่อนที่คำพูดจะแรง ก่อนที่การกระทำจะพลาด ใจเราถูกเผาไปแล้ว เวลาที่เราโกรธ ร่างกายจะร้อน ลมหายใจถี่ ใจแคบ มองอะไรไม่รอบ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ความโกรธเป็นอกุศลธรรม ไม่ใช่เพราะผิดศีลอย่างเดียว แต่เพราะมันทำให้ใจเรามืด และเมื่อใจมืด ปัญญาจะไม่ทำงาน ไฟโกรธเกิดจากอะไร พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรเกิดลอยๆ ไฟโกรธเกิดจาก3 อย่างสำคัญ 1. การกระทบ มีคำพูด เหตุการณ์ หรือความคิดมากระทบใจ 2. ความเผลอ ใจขาดสติเผลอเข้าไปยึดว่า เขาทำกับฉัน ไม่ควรเป็นแบบนี้ 3. ความไม่รู้เท่าทันอารมณ์ ใจไหลไปเป็นความโกรธโดยไม่รู้ตัว ตรงนี้เองที่พระพุทธเจ้าชี้ทางออกว่า ถ้ามีสติรู้ทัน อารมณ์ไม่เติบโต สติคือถังน้ำดับไฟ สติไม่ใช่การกดความโกรธ ไม่ใช่การห้ามไม่ให้โกรธ แต่คือการรู้ทันว่าตอนนี้ไฟกำลังลุก เช่น ตอนนี้ใจร้อน ตอนนี้มีความไม่พอใจ ตอนนี้อยากตอบโต้ แค่รู้ทันตรงๆ ไม่ด่า ไม่โทษตัวเอง ไฟจะหยุดลุกต่อทันที เพราะไฟโกรธอาศัยเชื้อคือความคิดซ้ำๆ เมื่อสติเกิด เชื้อขาด ไฟก็ดับ เมตตาคือน้ำเย็นหล่อเลี้ยงใจ แต่บางครั้งไฟโกรธแรงมาก สติอย่างเดียวอาจยังไม่พอ พระพุทธเจ้าจึงสอนเมตตา เมตตาไม่ใช่การยอม ไม่ใช่การเข้าข้างใครผิด แต่คือการมองว่า ทุกคนมีทุกข์เป็นของตัวเอง ลองถามใจเบาๆว่า เขาทำแบบนี้เพราะเขามีทุกข์อะไร ถ้าใจเขาสงบ เขาจะทำแบบนี้ไหม เมื่อเมตตาเกิด ใจจะอ่อนลง ไฟจะค่อยๆเย็น เมตตาไม่ได้ช่วยเขาก่อน แต่ช่วยใจเราเอง ปัญญาคือการเห็นตามจริง ขั้นสุดท้ายของการดับไฟคือปัญญา ปัญญาคือการเห็นว่าความโกรธไม่ใช่เรา เป็นเพียงอารมณ์ที่เกิดแล้วดับ ถ้าไม่เติมเชื้อมันอยู่ไม่นาน พระพุทธเจ้าสอนให้ดูอารมณ์เหมือนดูไฟในเตา รู้ว่าไฟมีหน้าที่เผา แต่เราไม่จำเป็นต้องเอามือไปจับ เมื่อเห็นตามจริง ใจจะวางเอง ไม่ต้องบังคับ ฝึกอย่างไรในชีวิตประจำวัน ขอสรุปเป็น 4 ขั้นง่ายๆ 1. ฝึกสติ สร้างความรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันให้ได้บ่อยๆ พอสติเข้มแข็ง เราจะรู้ทันความโกรธ 2. รู้ทัน ตอนโกรธให้รู้ว่าโกรธกำลังเกิด 3. อ่อนโยน เติมเมตตาให้ใจ 4. วางเป็น เห็นเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราว ฝึกทีละนิดไม่ต้องเก่งทันที แม้รู้ทันช้าลงนิดหนึ่ง ก็ถือว่าดีกว่าเมื่อวานแล้ว สุดท้าย เป้าหมายของการปฏิบัติ เป้าหมายของการปฏิบัติไม่ใช่ไม่โกรธเลย แต่คือไม่ถูกความโกรธครอบงำ วันที่เราดับไฟได้เร็วขึ้น คือวันที่ใจเราเป็นอิสระมากขึ้น พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางนี้ ไม่ใช่เพื่อให้เราเป็นคนดีอย่างเดียว แต่เพื่อให้พ้นทุกข์จริงๆ ขอให้ทุกท่านค่อยๆฝึก ค่อยๆรู้ ค่อยๆวาง แล้ววันหนึ่ง ไฟโกรธจะกลายเป็นครูสอนสติ
แทนที่จะเป็นศัตรูของใจขอให้ทุกท่านมีสติมีเมตตาและมีปัญญาในทุกลมหายใจครับสาธุ